ระครูทุพรกิจจาลำดับต่อไปจะกล่าวเชิญนายเลิศเทียนโคผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 บ้านหนองสว่างใดตำบลบางขามนายวิชาญธรรมวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านคลองสอตำบลบางขามเอาเป็นส่วนต้นบ้านใต้ของสมบูรณ์บริเชษครับขอกราบนิมนต์พระครูวิสุทธิคีรีรัตน์เจ้าคณะตำบลท่าเรือเกศรวัดเขาจานพระครูสังฆราชเดียนฐานิโตเจ้าคณะตำบลเมืองไทยวัดบางยาเป็นรูปเจตนาภาพสุขุลกราบนะครับอันตราวัตสังขาราปะโตเอกัมมิโนอุปาริตวานิรุตันติเตสังอุปสโมทโกลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพขอเชิญนายจรูญประกอบผลนายกองค์การตำบลตำบลบางขามนายเพิ่มศักดิ์เยี่ยมผู้เป็นการโรงเรียนบ้านผมขอเป็นส่วนตัวบ้านใต้ของสมบูรณ์บริเชษครับขอกราบนิมนต์พระครูกันตาเบียรธรรมเจ้าคณะตำบลท่าเกษตรหนองบ่อวัดท่ากระบะพระครูสุตตะเสราพรเจ้าคณะตำบลท่าเบียรเขตเป็นวัดหนองบุญเป็นรูปเจตนาภาพสุขุลกราบนะครับต่อไปจะเล่าเชิญนางอรัญญาอาราหารกำนันตำบลบางขามนายกิตดาสิงห์ขอนรักผู้ในการโรงเรียนบ้านบางยางประธานกลุ่มเลิศขายรายเอกรับผู้สอนต้อนรับแต่ความสมบูรณ์บริเชษครับขอกราบนิมนต์พระครูวิจิตรจันทคุณเจ้าคณะตำบลวัฒนนครรับสุตตามาวาดดร.พระมหาทวีวิสารโตรองเจ้าคณะอำเภอวัฒนนครวัดนครธรรมเป็นรูปเจตนาภาพสมบูรณ์กราบนะครับลำดับต่อไปขอเชิญนายพิธีกรสุวิทยาพันธ์สมาชิกสภาองค์การมหาชนจังหวัดสระแก้วของผสมต้อนบ้านใต้ของสมบูรณ์บริเชษท่านเจ้าคุณพระสิทธิศิรดาเจ้าคณะเขตทุ่งครูวัดราชบุรีกรุงเทพมหานครเป็นรูปเจตนาภาพสมบูรณ์ขอกราบนะครับเครื่องแบบที่ขาวไว้ตู้ก่อนที่เจอด้านล่างเลยนะครับตั้งแถวที่รถเพื่อนบอกเป็นรอรับกำลังเชิญออกเลยท่านได้ตั้งคณะทำงานชุดนี้ขึ้นมาเมื่อปี 2537 นะครับก็รวมถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณสัก 25 ปีโดยประมาณนะครับก็หลายท่านก็อาวุโสแล้วก็เพื่อนครูนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนครูใหม่ๆเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีจิตอาสาอยากจะมาร่วมทำตรงนี้ได้บุญกุศลแรงนะครับได้บุญกุศลแรงก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญอันนี้แจ้งให้ท่านทราบนะครับเพราะว่าในเขตพื้นที่จังหวัดสระแก้วของเราเนี่ยมีนี้นะครับของเขต 2ซึ่งส่วนใหญ่เราประจำอยู่ที่วัฒนานครนะครับเราก็จะได้รับเกียรตินะครับได้รับเชิญนะครับไปประกอบพิธีขอให้เราไปต่างจังหวัดด้วยตอนที่เราแข็งแรงอยู่เราก็ไปนะครับเราก็ไปนะครับแต่ตอนนี้เราพวกอย่างตัวผมเองผมเด็กๆนะผมเด็กๆปีนี้ผมก็อายุ61แล้วนะครับจะดูถ้าผมจะทำได้นะครับแต่ทีมงานเขาก็ไม่ได้เป็นทีมเวิร์กนะครับแบบของเขต 2นะครับซึ่งอยู่ในวัฒนานครของเราครับตอนนี้เป็นช่วงที่เรารอนะครับขบวนรถของรถเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็นำรถอัญเชิญกล่องเพลิงเล็ก ข
ทั้งหมดแสดงความเคารพเป็นรายการทั้งหมดขวาหันกลับเข้าที่ครับบทครูอันดับคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าเกวียนเจ้าพนักงานที่การผู้อัญเชิญเพิ่มพระทานได้อ่านหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวังขอเรียนเชิญครับหมายรับสั่งที่ 8043 สำนักพระราชวังวันที่ 29 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2562 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายเรืองเพียรศรีนุยเป็นกรณีพิเศษณเมรุวัดหนองหอยอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันจันทร์ที่ 29 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2562 เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิงหน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายเรืองเพียรศรีนุยเพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมในพระบรมมหาราชวังไปปฏิบัติพลอากาศเอกสิทธิพงศ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวกัญญารัตน์เพียรศรีนุยครูอันดับคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโป่งทองผู้เป็นธิดาได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายเรืองเพียรศรีนุยซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายเรืองเพียรศรีนุยได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงจะมีความปราบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุดยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องทุกคนบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และจะเทิดทูนไว้เหนือพระเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวเพียรศรีนุย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางทวีพรพยุยงครูอันดับคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาเป็นผู้อ่านประวัติของผู้วายชนขอเรียนเชิญครับ ประวัติผู้วายชนคุณพ่อเรืองเพียรศรีนุยเกิดเมื่อพุทธศักราช 2484 ที่บ้านหนองปลาตองตำบลโนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นบุตรของคุณพ่อผิวคุณแม่คำเพียรศรีนุยมีพี่น้อง3 คนคือ 1. นางปลิวจบกระมลถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางเมืองสุดตาไลถึงแก่กรรมแล้ว 3. นายเรืองเพียรศรีนุยผู้วายชนประวัติด้านการศึกษาตั้งแต่ยังเยาว์วัยบิดามารดาได้พาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศได้เข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
ำบลผักขะอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วคุณพ่อเรืองเพียศรีนุยได้สมรสกับคุณแม่มนโทพงแก้วนายชุมพลเพียศรีนุยลูกจ้างประจำกรุงเทพมหานครสมรสกับนางศรีดาเพียศรีนุย 2. นายเดชาวัฒน์เพียศรีนุยลูกจ้างประจำกรุงเทพมหานครสมรสกับนางน้ำพึ่งเพียศรีนุย 3. นายปรีชาเพียศรีนุยลูกจ้างประจำกรุงเทพมหานครสมรสกับนางมณีเพียศรีนุย 4. นายพีระเพียศรีนุยทำธุรกิจส่วนตัวสมรสกับนางประนอมเพียศรีนุย 5. นางสาวกัญญารัตน์เพียศรีนุยครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโป่งทองสมรสกับนายเสกสรรแซ่เอี้ยว 6. นางรัตนาเอี่ยมสะอาดสมรสกับนายวันเชิดเอี่ยมสะอาดทำธุรกิจส่วนตัว 7. นางสาววรรณพรเพียรศรีนุยสมรสกับนายสะเทือนพุทธิสารทำธุรกิจส่วนตัว 8. นางสาวสุภาพรธรรมวิริยะสมรสกับนายสมเกียรติธรรมวิริยะทำธุรกิจส่วนตัวพ่อที่ประเสริฐสุดของลูกๆคุณพ่อมีมานะอดทนขยันทำงานหนักเอาเบาสู้ทำงานทุกอย่างเพื่อสร้างฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวให้มั่นคงและเพื่อส่งเสริมให้ลูกๆได้รับการศึกษาที่ดีการประกอบอาชีพนั้นคุณพ่อก็ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตเป็นกุศลปฏิบัติธรรมเป็นกิจวัตรร่วมเทศกาลงานบุญตามโอกาสคุณพ่อมีใจอบอ้อมอารีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆมาโดยตลอดมีความอดออมเสียสละความสุขส่วนตัวมุ่งหวังส่งเสริมให้ลูกๆได้รับการศึกษาจนลูกๆมีอาชีพที่มั่นคงทุกคนในวาระสุดท้ายของชีวิตโดยปกติคุณพ่อเรืองเพียรศรีนุยเป็นคนร่าเริงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดำรงชีวิตอย่างปกติสุขมาโดยตลอดจนกระทั่งในวันที่ 4 เมษายน 2562 คุณพ่อมีอาการแน่นท้องลูกๆนำพาไปรักษาและตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคช่องท้องจึงได้รับการรักษาอยู่ระยะหนึ่งแต่อาการไม่ดีขึ้นจนในวาระสุดท้ายของชีวิตถึงวันที่ 24 เมษายน 2562 เวลา 14:07 น.คุณพ่อเรืองได้จากลูกๆและญาติมิตรไปอย่างสงบสุขทิ้งไว้เพียงคุณงามความดีให้ลูกๆและหลานญาติมิตรได้รำลึกถึงและเป็นแบบอย่างด้วยความรักและอาลัยสิริอายุได้ 78 ปี ในวาระสุดอาลัยนี้ขอให้กุศลผลบุญที่คุณพ่อเรืองเพียรศรีนุยได้สร้างสมมาโดยตลอดชีวิตและลูกๆได้บำเพ็ญกุศลในครั้งนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้คุณพ่อเรืองเพียรศรีนุยจงมีแต่ความสุขทุกชาติภพตลอดไปขอให้เพียรศรีนุยเป็นเวลา1 นาทีขอเชิญครับ
อนต่อไปขอเรียนเชิญนายสมพรอิอาสันรองผู้มีการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุตสาหกรรมแก้วเขต2ประธานในพิธีได้บำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรสมบูรณ์แต่สุดท้ายและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษต่อไปขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระครูพัฒนานครกิจเจ้าวาดพระนครธรรมเจ้าอำเภอพัฒนานครพระนครธรรมเป็นรูปพิจารณาภาพประชุมและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ของพิธีพระราชทานเพลิงศพ ก็เชิญทุกท่านได้กรุณาอยู่นิ่งอยู่ที่ครับเพื่อร่วมไว้อะไรนะครับวันนั้นที่รอพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษครับ เราคำกล่าวบนทูลเจ้าและเองรูปวางไว้ยังก่อนขอกราบขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับนั่งลงเดี๋ยวเราจะจัดลำดับนะครับตอนนี้นะครับคณะแรกที่ทางเจ้าภาพนะครับได้กล่าวนิมนต์นะครับก็คือคณะพระสงฆ์ส่วนคณะที่สองนะครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวก่อนให้จัดพวกแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ทางเจ้าภาพนะครับได้เรียนเชิญท่านภาพอังสุรินเป็นคณะที่สองนะครับคณะที่สองต่อจากพระพุทธเจ้านะครับต่อไปครับและในสถานที่แห่งนี้ของเราเนี่ยนะครับเราจะเรียกร้องนะครับนะครับโดยขออนุญาตในการตรงนี้เพราะว่าสถานที่ของเราทำงานที่หนึ่งนะครับเราต้องใช้ในการเรียกว่ารูปแบบคณะที่สองขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านได้ทอดผ้าไตรรงค์สูงนะครับได้วางดอกไม้จันทร์นะครับจากนั้นก็เรียนเชิญท่านนะครับไปประกอบภารกิจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำเรียกว่าการวางดอกไม้จันทร์นะครับกับเพื่อนข้าราชการนะครับข้าราชการนะครับที่ท่านเรียนนะครับมาด้านนี้นะครับด้านนี้แล้วก็วางดอกไม้จันทร์แล้วก็ออกไปด้านนี้นะครับคือเรียนดังนั้นถ้าวางดอกไม้จันทร์เสร็จผมจะมาเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเข้าด้านนี้นะครับเรียนนะครับไม่ใช่ท่านผู้มีเกียรติครับต่อแถวข้าราชการอันนี้ผมคาดว่าจะคล่องตัวที่สุดนะครับที่สุดนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมประกอบพิธีทำหน้าที่เป็นศพในความ ป่วยนะน้องเด็กคนถวายได้ยิ้มเยอะเลยวัดไปอุ้ยตัวเทียนใครอ่ะพี่จะหันหลังให้หนูมันเข้ากล้องเต็มเลย เมื่อเกิดมาใช่ธรรมดาตามของเจ้าตามมาด้วยสุขผลทั้งทุกสุขเพื่อปีประสบการณ์ความตามมาทั้งชาตินี้ชาติหน้าในแผ่นการมีเมื่อ
คนนี้ตะแคงได้ไหมคะตะแคงมันจะได้จะได้ไม่บังกล้องนั่นแหละ เราลึกนึกถึงความตายแม้สองกายในปีเอกกลางเวหาก้อนพายาในสมุทรถูกพิสัยแต่ต้องตัวในภูเขาเราเอาไปหน้าที่ใจคนตายหน้าที่ถึงรูปนามเรารักสัตว์ไหนที่จิตใจต้องเน่าเหม็นเป็นเดือดร้อนชีวิตนี้ไม่กระทบ กลับก่อนนะฉันก็จะกลับแล้วหรือไง ความทั้งหมดจะรีบไปก่อนทุกท่านไม่ไหววันนะครับก็ขอขอบคุณท่านอย่างสูงที่ได้เด็กกับผู้นะครับและทุกท่านได้เดินแถวในการวางไว้เนี่ยชุดขาวยังไม่ได้ ชมเราทีมงาน เนี่ยจะมานั่งที่มันเป็นทีมงานทำ พิเศษขนาดเดียวกันทุกท่านให้เกียรติกับผู้เราอยากให้ได้ที่วางไว้กันไม่ว่าจะตามที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะมาโฆษณาหรือว่าที่หน้าเพจนะครับที่หน้าเพจแล้วก็เป็นการดูแลผู้สูงอายุถ้าว่าจะถือตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของผู้สูงอายุของโบราณนะครับทุกอย่างเดินเป็นแถวโดยให้ผู้สูงอายุเดินขึ้นวางไม้กางออกนะครับเพราะว่าคนสูงอายุนะครับเพราะว่าทำไปแล้วนะครับ พี่คะ ท่านก็จะพาเข้าไปเรื่อยๆก็จะถึงได้ทำเรานะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เริ่มทำนะครับ500,000 500%นะครับเราเป็นที่ไปก่อนนะครับในการถือทำเองก็แต่จริงๆแล้วเราต้องดูแลผู้สูงอายุด้วยท่านจะลดแล้วก็เอาไปบ้านอีกเลยเด้อหยิบแล้วบ้างไงเนี่ยหยิบบ้างไงเนี่ยหยิบบ้างไงสีหยิบบ้างไงยิงเขาเลยเด้อเร็วเจอกันบ่อยเลยเนาะปัญหา
อริยทรัพย์คืออะไรอริยทรัพย์ก็คือบุญที่ใหญ่ที่ท่านได้ใช้โภคทรัพย์นั้นทำมานะครับที่เราเรียกว่าบุญเนี่ยนะครับเอาไปให้คนยากจนเอาไปให้กับบริจาคให้กับผู้ให้ทานกับผู้ที่เป็นยากไร้อะไรต่างๆนะครับโดนวาตะไปโดนน้ำท่วมไฟไหม้อะไรต่างๆนะครับและที่สำคัญก็วัดทางวัดวาที่พระเจ้านะครับบุญร่วมกุศลนะครับทำบุญด้วยที่ไหนมีสาธารณสงฆ์ทำไปนะครับท้ายที่สุดเนี่ยในนี้ทำไปทำให้สูญหายในอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นมีทรัพย์ที่จะมีงานพวกเรานะครับไปทุกคนที่จะแข่งที่ชาติไม่โกงนะครับไม่โกงเลยนะครับแล้วคนที่มีเงินได้ทำบุญเยอะๆนะครับก็อยากได้บุญเยอะส่วนพวกเรานะครับอาจจะมีน้อยเราก็ต้องแต่น้อยทำให้ตั้งแต่น้อยแต่ดีนะเลยได้ยินเลยว่าคนทำบุญ1 ล้านได้บุญเท่ากับคนทำบุญ1 บาทสังเกตนะครับก็เป็นการอธิบายให้เราฟังว่าการทำบุญ1 ล้านบาทของบางท่านบางคนเนี่ยมีเงินเยอะกว่านั้นนะครับแต่การทำบุญ1 บาทของผู้คนธรรมดาทั่วไปเรามีบาทหนึ่งเราบาทหนึ่งก็ได้บุญเหมือนกันนะครับทีนี้ก็มีหลายคนนะครับที่หลงการทำบุญมากไปเรามีน้อยนะครับแต่เราอยากทำบุญเยอะๆแต่บุญเยอะๆก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้ามาทำบุญนะครับผู้ที่มีสิทธิ์เข้ามาทำบุญมากเขาบอกว่าไม่เป็นไรในการทำบุญและบุญก็เนี่ยเราไม่ได้เรียนที่ใดเรียนผู้อื่นไม่เอาทรัพย์ผู้อื่นมาทำบุญแต่ปรากฏว่าถ้าเอาทรัพย์ของตัวท่านเองที่เป็นเงินกู้นะครับซึ่งทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตัวท่านเองนะครับมาทำบุญถามว่าได้บุญไหมพระบอกสายตัวไม่ได้บุญหรอกมีเวลานะครับเพราะว่าท่านทำบุญเกินตัวเกินฐานะเกินความเหมาะสมนะครับดังนั้นมีน้อยก็ทำน้อยมีมากหน่อยก็ทำมากนิดหนึ่งมีเยอะๆก็ทำเยอะๆก็ดีถูกต้องการทำบุญนั้นก็มีการพิจารณาด้วยกันนะครับตอนนี้พี่น้องนะครับก็ได้รับความรับผิดชอบนะครับสำหรับครอบครัวนะครับตรงนี้ยังไม่ได้วางเข้ามานะครับของสำนักงานเขตที่การศึกษาอุตสาหกรรมเขต 2นะครับ นี่วิธีการปฏิบัติก็คือถ้าเราไม่สะดวกพี่น้องทุกคนไม่สะดวกต่อการที่จะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็จะเผาไปกับพ่อเลยก็ได้แต่ถ้าเรามีโกเมื่อเวลามีโกกระดูกนะครับเพื่อเป็นมงคลเนี่ยเวลาเราเปิดมาปั๊บเวลาเราทำบุญในเทศกาลต่างๆเราเห็นกองเพลิงนี้เราก็จะภาคภูมิใจกันที่เราได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 10ก็มี2 กรณีก็คือถ้าเราไม่สะดวกพี่น้องไม่ดูแลตรงเนี้ยก็เผาไปแต่ถ้าเพื่อพี่น้องใครที่ถึงเทศกาลต่างๆเรามาทำบุญทำทานในเปิดมาครับเราเห็นแล้วภาคภูมิใจเราเก็บไปได้นะครับก็2 กรณีวันนี้ที่พวกเราจะสำคัญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้วิธีการปฏิบัติอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ประธานได้ต่อไฟไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเผาจริงให้ใช้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าตัวนี้ดับให้ใช้ไม่ขีดกั๊กไม่ขีดนี่เปิดได้เลยนะครับใช้เท่านั้นห้ามใช้ไฟแช็กหรืออะไรที่อื่นนะครับนั้นเพราะนั้นบอกทางสับปะเหร่อด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ให้ใช้ตัวนี้ถ้าตัวนี้ดับนะให้ย้ำประกบยืนประกบไปเลยยืนประกบเลยเวลาที่เข้าเผาเราเป็นเข้าเผาญาติเวลาเผานะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับอันนี้จะผ่านแค่ผ่านถ้าจะดับเสียงมันต่อเทียมจะบอกนะครับเอาเทียมมาต่อแล้วก็เอาสายอะไรเนี่ยก็ไม่ดับถ้าตัวนี้มันจะมาต่อตรงนี้ได้เลยต่อแล้วก็วางไว้ในเนี่ยที่มันแบบถ้ามันหมดมันลืมมันนำไปใช้ความเหมือนเนี่ย
ยชินนะ นะครับของคุณพ่อเลี้ยงเจจีนุยนะครับในนามของเจ้าภาพก็ขอกราบขอบคุณนะครับทีมงานของท่านและพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อเลี้ยงเจจีนุยนะครับได้มาส่งดวงวิญญาณนะครับของคุณพ่อเลี้ยงเจจีนุยในวันนี้นะครับทางลูกหลานเจ้าภาพก็มีความซาบซึ้งในน้ำจิตน้ำใจอันดีของทุกท่านนะครับที่ได้มอบให้กับทางผู้เป็นลูกหลานนะครับของคุณพ่อเรืองเทศีนุยนะครับความกรุณาของทุกท่านที่ได้มอบให้กับทางเจ้าภาพในวันนี้นะครับผู้เป็นเจ้าภาพก็จะจารึกไว้ที่เมนเลยครับที่เมนก็สามารถวางไว้จากคุณผู้ได้ในที่หรือว่าช้านะครับในการเวลาที่ประกอบพิธีเป็นเวลานะครับก็ขอให้คุณที่เองได้เลยนะครับต้นมงมาขึ้นมาบนตลาดดอกนิจาดอกนิจาไม่ได้วางเป็นแบบไม่วางได้เด้อดอกไม้วางบนนี้ไปดีเด้อไม่วางมันหนักเลยวางโลดดอกไอ้ไปกันดอกพวกตอนแรกก็ว่าขยับแต่เรื่อยๆเขายกแต่เนี่ยเอาเลยความที่ดังคือว่าจะไป10 งานเนี่ยแอคชั่นครับเอาฟันยังแน่นหมดเลยดูก่อนนะไม่เอาแม่จะรอเก็บตังค์ขนมปังว้าวเดี๋ยวหนูเทถ่ายมาถ่ายงานศพให้เขาจ้าว่าโอเคอ๋อไม่ต้องให้เอาไว้ใส่แล้วหนูแรงเอาไปตรงให้ไม่คนที่อยู่ข้างหน้าต้องช่วงวันเดือนปีเกิดแม่หนูน้ำเด้อจ้ายังไม่ขึ้นจ้าก็คือรับอ๋อยังไม่ขึ้นอีกรอบที่ 5วันคำตอบกับวันเขาปลูกอะไรที่เกิดช่างภาพมองเห็นหน้าป่ะ เห็นแล้วค่ะพระอาจารย์เห็นหมดทุกลงทุกรูปเลยค่ะจ้า
เบิร์ด ข้าวมาทางนี้ป่ะเข่าทางไหนทางนี้หน่อยเอาหัวไปทิศใต้เอาทางนี้มานี่เอาหัวไปเรียบร้อยตรงเกลืออย่าปิดหัวได้เด็กเขาก็ไม่คุ้งนะยุ่งหน่อยแล้วเดี๋ยวมันพ่อไม่ต้องพ่อเป็นเด็กสูงที่สุดมันสูงไม่ได้แปลงแล้วเนาะมาสูงพอดีแหละพอแล้วครับต่างสถานที่เยอะคือของจริงของไทยเอาผ้าเช็ดหน้ากระเป๋าเสื้อไปทางว่าทางหน้าให้เพื่อนเอาจริงมีประโยชน์เอาผ้าเช็ดหน้าใส่กระเป๋าเสื้อได้น้ำตาเฮียด้วยจ้าครับพอแล้วครับตามก็ได้เพื่อนตู้เย็นเป็นโชคเนาะเอาไว้ให้ลูกหลานเอาลูกหลานได้ไปอยู่เพื่อกันยาต่อขาแล้วป้าตัดขายไม่ต้องได้ตัดห่วงกันลูกหลานห่วงกันลูกหลานเขาสิ่งนี้ประโยชน์ลูกหลานใส่ได้ว่าหลานน้อยๆอย่างนี้ใส่แล้วมันประโยชน์เราเอาไว้ใส่คุณยังดูใส่เอาละครับพอเราไปดีแล้วพอแล้วมันมีแค่นั้นแหละเอาไปกับประโยชน์อย่างลูกหลานออกมาใส่ลูกหลานในใส่ตัวของคนไงคุณตัวของตาคุณตัวดีตัวฮะความยังพี่น้องร้อยเป็นนิมนต์ครับนิมนต์กันไปเจ้ามาแล้วหลวงพ่อครับหลวงพ่อมาค้ามาสบายหลวงพ่ออีกคนนึงเขาจริงไปอยู่เยอะเอาไปอันนี้เก็บไปเนี่ยยังเดือนเก็บไปเดือนงานคนขอนาฬิกามันเอาออกไม่แล้วนั่นเราเป็นคนผู้คนไม่ได้ทางเขาว่าได้ทางด็อกเตอร์ทำด็อกเตอร์นุ่งด็อกเตอร์นั่นไกลก็ยังกองกองกองแต่ไฟนี่นะครับแต่ไฟนี่เลยจะแต่ไฟครับไฟเวลาแค่เนาะยังนี่แก๊สนั่นเดี๋ยวห้องมันเป็นไรเอาต่อไปตามไปเอาของไหนเอาหัวจัดการเลยพี่ไปดึงโต๊ะเอาคนหนึ่งดึงโต๊ะนั่นแหละนี่ละเขายกแข็งแรงหมุนไปวางคือไว้แล้วก็หมุนไปมั่ววางคือแล้วก็
ไปไหนก่อนทำยังไงไอ้หนูเอาไปขยับด้วยหนูยกไปก่อนเลยยกคนปิดฝาได้ยังปิดประตูได้ยังอ่ะไปอีกว่าฮะมันจะบัวขั้นตอนตะบัวฟังนั่นสำรองถ้าดับตัวนี้เอาตัวนี้ใช้ตัวนั้นยังไม่ดับเอาตัวนี้ก่อนทานบัวเป็นรุ่นไปพระราชทานเอานี่เขาเป็นไหนก็ได้ไปทางใดทางหนึ่งไปทางนู้นทางใดทางหนึ่งเดี๋ยวไปทางหนึ่งก็ได้ต้องไปจันทร์พี่น้องจะได้เขาเพิ่มบาทเท่างานแรกเรื่องมีไฟประหลาดจะท่านไปเบิร์ดได้ยังไงมันตกไปน้องจานแหลมข้างล่างในพวงหลีดเยอะครับว่างแล้วมันแหลมหนูพวกนี้เราไปเผาเขาไม่ใช่เหรอดึงดอกไม้ออกดึงดอกไม้ตามดอกไม้แจ๊ดเขาดึงไปข้างนอกก็ได้ไหมข้างนอกไปลูกดอกไม้สวยไปยังบนตีสูงเลยบ้านก็เจ็บตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธวาจาตุมหาราชิกาเทวะสัพพมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิเวสุงนิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวะปะระนิมิขวะสวัสดิวะติยังสัมมเนนวะพรามเนนวะเทเวนวะมาเลนวะพรามุนาวะเกณจิวาโลกัสมินติเจือกดน้ำถ้ารับแล้วมันถึงไม่ได้นะถ้ารับแล้วจะไม่ได้เป็นความหมายคือดึงวันอาจารย์นี่จบต่อนะไม่จบต่อนะต่อไปดูไปงานองค์ต่อเยอะหน่อยมันคนละร้อยจะทาวาริวหาตุราปาริปุเรติสามรังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังรูปตปฏิเอจิตังบริจังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนโตสังกปะจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโล